สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตาก็จะมารีวิวนิยายวายเรื่องเสือสิ้นลายนะคะแฮชแท็กเสือสิ้นแล้วเรื่องนี้มีน้องคนหนึ่งแนะนำให้ไปตามอ่านเราก็คือแบบเข้าไปตามอ่านแล้วเพราะว่ามันแบบฟินมากๆฟินมากๆใครชอบอ่าน NC เยอะๆก็คือแบบต้องไม่พลาดเรื่องนี้ตัวละครทางพระเอกแล้วก็นายเอกจะเป็นนักแสดงในอุตสาหกรรมถ่ายหนังหวือหวาทุกคนซึ่งก็แบบแบบสนุกมากยังไงนะคะใครสนใจก็ติดตามฟังเรื่องคร่าวๆดังนี้นายเอกของเรานะคะชื่อว่าณภัทรโดยณภัทรเป็นนักแสดงถ่ายเกย์วิดีโอนะคะหรือว่า GV ณภัทรเนี่ยเป็นตัวท็อปนะท็อป 5 ของฝ่ายลุคของบริษัทหนึ่งวันหนึ่งที่บริษัทที่ณภัทรเป็นนักแสดงอยู่เนี่ยก็คิดโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งขึ้นมานะคะโดยโปรเจกต์เนี้ยที่บริษัทก็คือออฟเฟอร์ว่านักแสดงที่เข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยจะได้เงินเพิ่มทั้งหมด 10% นายเอกอย่างณภัทรนะก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยพอได้ยินว่าได้เงินเพิ่ม 10% ก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาณขนาดนั้นไปเลยโดยไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่าโปรเจกต์เนี้ยให้ตัวเองเล่นเป็นบทอะไรวันต่อมานะคะพระเอกหรือว่าพระคินน่ะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนายเอกก็โทรหานายเอกนะคะเพราะว่าพระคินได้ข่าวมาว่านายเอกเนี่ยเซ็นสัญญาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้พระเอกก็เลยถามนายเอกไปว่ารู้หรือเปล่าว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยสรุปแล้วตัวเองต้องเล่นเป็นบทอะไรนายเอกก็คือตอบไปเลยว่าเขามั่นใจมากว่าเขาเล่นได้ทุกบทบาทพระเอกก็เลยบอกนายเอกไปว่านายเอกเนี่ยต้องเปลี่ยนจากสายรุกมาเป็นสายรับนายเอกได้ฟังก็คือแบบช็อกไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องมาเปลี่ยนสายอ่ะพระเอกนะคะยังบอกต่อไปอีกว่าตอนแรกแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้ก็คือว่าคนที่เป็นฝ่ายรับเนี่ยต้องรับให้กับผู้ชายหลายๆคนแต่พอเขาได้ยินข่าวเนาะพระเอกก็เลยไปเจรจาต่อรองกับที่บริษัทนะแล้วที่บริษัทก็เลยตกลงนะให้นายเอกเนี่ยรับพระเอกแค่คนเดียวนายเอกได้ฟังนะก็คือยังทำใจไม่ได้อยู่ดีนะคะเพราะว่าตัวเองต้องเปลี่ยนสายเนาะจากสายลุกมาเป็นสายรับและก็ยังทำใจไม่ได้นะที่ต้องเข้าฉากกับพระเอกเพราะว่าคนทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันมานานอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอยู่ๆจะให้มาโดนรับโดยที่มีพระเอกเป็นฝ่ายลุกเนี่ยนายเอกก็คือแบบยังทำใจไม่ได้โปรเจกต์ที่นายเอกต้องเข้าร่วมเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่บริษัทคาดหวังไว้มากๆนะดังนั้นเจ้านายของนายเอกก็เลยส่งนายเอกให้ไปเรียนรู้การเป็นฝ่ายลับที่ดีดังนั้นนะคะในนิยายก็จะมีฉากแบบฟินๆเยอะมากนะเช่นนายเอกปกติใช้ปากไม่ได้เรื่องเลยตอนถ่ายทำคือเจ้านายก็เลยต้องไปจ้างเด็กๆคนอื่นในออฟฟิศที่เป็นนักแสดงสายลับให้มาสอนนายเอกใช้ปากอะไรแบบนี้ในนิยายก็ยังจะมีฉากแบบนายเอกต้องไปรีดรูปร่างเนาะจากหุ่นล่ำๆต้องเป็นหุ่นแบบผอมบางนิดนึงเพื่อให้มันเหมาะกับการเป็นฝ่ายลับนอกจากนั้นยังมีฉากที่แบบนายเอกต้องไปเรียนรู้การเตรียมความพร้อมของการเป็นฝ่ายลับอะไรแบบนี้คือแบบฉากฟินมันมีเยอะมากใครสนใจนะคะคือต้องไปติดตามอ่านตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอกนะคะพระคินเนี่ยก็อย่างที่พูดไปก็คือว่าเป็นเพื่อนสนิทของนายเอกคือพระเอกเนี่ยแอบรักนายเอกมานานมากแล้วแต่นายเอกก็คือแบบไม่รู้ตัวเลยเพราะว่านายเอกเป็นคนกระล่อนนะคะแล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากแต่ยังไงก็ตามนะคะเรื่องที่พระเอกแอบชอบนายเอกเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนในออฟฟิศรู้หมดเลยนะยกเว้นนายเอกเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะคือก็ถึงวันที่พระเอกกับนายเอกเนี่ยต้องมาเข้าฉากกันโดยฉากแรกเนี่ยก็จะเป็นฉากแบบเบบีหน่อยก็คือแบบใช้ปากหลังจากนายเอกก็คือแบบฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะพอเข้าฉากนายเอกก็แบบทำดีมากพระเอกก็คือรู้สึกแบบฟินเวอร์ฟินมากนะคะเคลิ้มมากจนเกือบที่จะแบบหลุดออกนอกบทนะเกือบจะเข้าไปแบบขย้ำนายเอกครั้งต่อไปนะคะฉากในนิยายมันก็จะเพิ่มแบบความฟินไปเรื่อยๆเนาะจนสุดท้ายนะก็จะมีอยู่วันหนึ่งที่คนทั้งคู่ต้องมาแบบมี NC กันสำหรับ NC ครั้งแรกที่นายเอกต้องเป็นฝ่ายลับนะนายเอกก็รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยทำไมมันดุมากนะคือในนิยายก็จะเล่าแบบออกแนวแบบตลกหน่อยนะคือแบบว่าคือจะเป็น NC เผ็ดมากจนกระทั่งนายเอกพอแบบหลังจากเสร็จฉาก NC แล้วเนาะนายเอกก็แบบเป็นลมทั้งยืนอะไรแบบนี้ในนิยายนะคะก็จะมีฉากฟินแต่จะออกแนวตลกแบบเยอะมากเลยเพราะว่านายเอกตัวละครมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะกระล่อนเนาะจะมีฉากแบบนายเอกแอบไปดูพระเอกถ่ายทำโซโล่นะพอไปเห็นพระเอกถ่ายโซโล่ก็รู้สึกแบบฟินมากนะคะแอบดูจนกระทั่งแบบตัวเองแบบ
เลือดกำเดาไหลอะไรแบบเนี้ยคนทั้งกองหันมาเห็นนายเอกเลือดกำเดาไหลก็แบบฮากันยกกองหลังจากถ่ายทำโปรเจกต์นี้ไปสักพักหนึ่งนะนายเอกก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆอะเริ่มรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆเราชอบเป็นฝ่ายลับนะแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะนายเอกก็เลยไปหาฝ่ายลุกข้างนอกนะแล้วก็แบบมี NC แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ฟินเหมือนตอนแบบมี NC กับพระเอกสุดท้ายนะคะนายเอกก็เลยแบบขอมี NC กับพระเอกนอกจอแล้วพระเอกก็แบบเฮ้ยตกลงถึงแม้ว่าคนทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มมีความสัมพันธ์ทางกายนอกจอเนาะแต่ช่วงแรกๆอ่ะนายเอกก็ยังไม่ได้รู้สึกกับพระเอกเกินเพื่อนนะก็ยังแบบทำตัวปกติแต่นะคะจนกระทั่งวันหนึ่งนะพระเอกก็คือเริ่มพูดจาไพเราะกับนายเอกแล้วนายเอกก็คือรู้สึกแบบแพ้ทางอ่ะแพ้ตอนที่พระเอกพูดจาไพเราะหลังจากนั้นนะคะนายเอกก็เริ่มรู้สึกแบบแปลกๆกับพระเอกวันเวลาผ่านไปนะคะวันหนึ่งนายเอกก็เข้าไปบริษัทแล้วก็เห็นพระเอกทำงานอยู่นะคือต้องมีการถ่ายทำกับน้องฝ่ายลับอีกคนนึงวันนั้นนะคะนายเอกก็คือเห็นพระเอกแบบมีฉากกอดมีฉากจูบคือเริ่มแบบงงสับสนเฮ้ยทำไมพระเอกมีฉากจูบด้วยเพราะปกติแล้วโปรเจกต์ที่พระเอกเข้าร่วมเนี่ยจะไม่มีฉากพวกนี้ฉากเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันก็คือกวนใจนายเอกมากจนกระทั่งนายเอกแบบนอนไม่หลับสุดท้ายนายเอกก็เลยต้องไปหาพระเอกนะคะที่ห้องแล้วก็บอกว่าขอนอนด้วยในคืนนั้นนะคะเป็นคืนแรกที่แบบพระเอกเนี่ยขอจูบกับนายเอกเป็นคืนแรกที่พระเอกแบบทำตามใจของตัวเองหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็แบบได้จูบกันแล้วความสัมพันธ์และก็บรรยากาศรอบๆตัวของคนทั้งคู่นะคะก็คือเปลี่ยนไปหลังจากคืนนั้นวันหนึ่งนะคะนายเอกก็เข้าบริษัทแล้วก็แอบไปได้ยินบทสนทนาของคนในออฟฟิศนะคะว่าพระเอกแอบชอบตัวเองอยู่พอได้ยินนายเอกก็คือรู้สึกงงนะคะรู้สึกสับสนเพราะว่าพระเอกกับนายเอกเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมานานนายเอกไม่เคยมีความคิดเลยว่าพระเอกจะแอบชอบตัวเองตกเย็นวันนั้นนะคะหลังจากที่คนทั้งคู่กลับบ้านที่ตัวเองเนี่ยอยู่ด้วยกันเนาะนายเอกก็รู้สึกทนไม่ไหวก็เลยไปถามพระเอกว่าพระเอกแอบชอบตัวเองอยู่ใช่ไหมพระเอกก็ตอบว่าไม่ใช่นะคะคือไม่ได้แค่แอบชอบแต่ว่าหลงรักมานานมากแล้วนายเอกได้ฟังก็คือแบบเขินแตกแล้วนะคะก็บอกพระเอกไปว่าคือแบบอนุญาตให้พระเอกมาจีบตัวเองได้แล้วหลังจากนั้นนะคะพระเอกก็คือแบบเข้าลุกจีบนายเอกหนักมากเมื่อนายเอกรู้ว่าพระเอกชอบตัวเองจริงๆนะคะนายเอกก็เริ่มมองเห็นพระเอกในอีกแง่นึงเนาะในอีกมุมนึงนายเอกก็เริ่มมองพระเอกในสายตาที่เปลี่ยนไปเริ่มเห็นถึงการดูแลความห่วงใยที่พระเอกมีให้กันเนาะแล้วนายเอกก็ค่อยๆแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อพระเอกมากขึ้นยังไงก็ตามนะคะนายเอกกับพระเอกเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกลงคบกันอย่างเป็นทางการตัดกลับมาที่โปรเจกต์ที่คนทั้งคู่ต้องทำงานร่วมกันนะคะโดยโปรเจกต์นี้จะต้องมีฉากที่ไปถ่ายทำนอกสถานที่หลังจากที่ถ่ายทำนอกสถานที่เสร็จเนาะพระเอกก็ออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆเนาะส่วนนายเอกก็คือตอบปฏิเสธนะเพราะว่ารู้สึกว่าเหนื่อยอยากที่จะแบบนอนอยู่ที่โรงแรมโดยคนทั้งคู่นะก็ตัดสินใจว่าตอนเย็นน่ะคือคนทั้งคู่มีแผนที่จะออกไปเดทกันนายเอกก็นอนหลับไปตลอดช่วงบ่ายพอตื่นขึ้นมานะคะก็พบว่าเป็นเวลาตอนเย็นแล้วนายเอกมองไปก็ไม่เห็นพระเอกนะคะก็งงว่าทำไมพระเอกยังไม่กลับมานายเอกก็คือเริ่มเป็นห่วงและหลังจากนั้นเนี่ยนายเอกก็เริ่มออกตามหาพระเอกพอออกตามหานะนายเอกก็คือแบบได้รู้ข่าวว่าพระเอกประสบอุบัติเหตุนะคะจนต้องถูกส่งไปที่โรงพยาบาลนายเอกได้ข่าวก็คือแบบช็อกมากรู้สึกแบบทำอะไรไม่ถูกอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะก็ทำให้นายเอกรู้เลยว่าความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อพระเอกมันมากกว่าเพื่อนสนิทไปมากแล้วพอได้ทราบข่าวนะนายเอกก็เลยรีบรุดไปที่โรงพยาบาลพอเจอพระเอกอีกครั้งนะคะนายเอกก็คือแบบสารภาพความรู้สึกของตัวเองทั้งหมดที่มีต่อพระเอกไปเลยเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้พูดคำนั้นให้พระเอกได้ยินนายเอกยังบอกพระเอกไปอีกว่าคือเขายังไม่สามารถตอบตกลงคบกันกับพระเอกได้นะคะโดยนายเอกมีเหตุผลว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นคนรักที่ดีได้หรือเปล่าเขาจะสามารถแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้หรือเปล่าเป็นไปได้ว่าหากเริ่มคบกันอย่างจริงจังแล้วนายเอกก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากให้พระเอกไปเล่นถ่ายหนังหรือมี NC กับคนอื่นดังนั้นนะคะนายเอกก็เลยบอกพระเอกไปว่าทางที่ดีที่สุดก็คือว่า
เขาจะรอให้คนทั้งคู่เนี่ยหมดสัญญากับบริษัทก่อนนะแล้วก็ค่อยเริ่มตกลงคบกันอย่างเป็นทางการซึ่งพระเอกนะคะก็คือเข้าใจนายเอกมากนะคะแล้วก็ตอบตกลงหลังจากนั้นนะคะในนิยายก็จะมีเรื่องราวที่เข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เช่นมีคนแอบมาชอบพระเอกมีเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่านะคะแล้วก็ลูกของแฟนเก่ายังไงก็ตามนะคะคนทั้งคู่เนี่ยก็สามารถผ่านเรื่องราวต่างๆพวกนี้ไปได้นะแล้วความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็คือแบบแข็งแกร่งมากขึ้น3 ปีต่อมานะคะสุดท้ายทั้งพระเอกแล้วนายเอกก็หมดสัญญากับบริษัทคนทั้งคู่เป็นอิสระนะแล้วก็ตัดสินใจเริ่มคบกันอย่างเป็นทางการสักทีนายเอกนะคะผู้รักการเป็นนักแสดงในวงการทีวีนะก็ยังอยากที่จะทำงานในอุตสาหกรรมนี้เนาะซึ่งพระเอกก็เข้าใจแต่นายเอกนะคะก็คือบอกไปว่าเขาจะไม่ไปแสดงคู่กับใครนะคะถ้าไม่ใช่กับพระเอกแล้วหลังจากนั้นนะคะคนทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและนั่นนะคะก็คือเป็นเรื่องย่อคร่าวๆของเรื่องเสือสิ้นลาย#เสือสิ้นแล้วเรื่องนี้นะคะก็คือต้องบอกว่าแบบสนุกมากใครชอบอ่าน NC ก็คือแบบต้องไม่พลาดนอกจากนั้นนะคะคือชอบตรงที่ว่าเรื่องนี้มีการสะท้อนมุมมองใหม่ๆมีการสะท้อนของมุมมองนักแสดงในอุตสาหกรรมพวกแบบ AV JV อะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเขาก็สามารถมีความรักมีความสัมพันธ์ได้แบบเหมือนคนปกติเนาะซึ่งก็คือว่าในความสัมพันธ์นั้นมันต้องตั้งอยู่ในความเข้าใจของคนทั้งสองฝ่ายเรื่องนี้ได้ข่าวมาว่ากำลังจะปิดตอนแล้วนะคะดังนั้นใครอยากที่จะไปตามอ่านแบบฟรีๆนะก็คือต้องรีบไปตามอ่านกันยังไงนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย